요한복음 9장 읽겠습니다. ขออ่านในยอห์นบทที่9นะครับ 8절부터 22절까지만 읽겠습니다. ตั้งแต่ข้อที่18จนถึงข้อที่22นะครับยอห์นบทที่9ตั้งแต่ข้อที่18ถึงข้อที่22ครับพวกยิวไม่เชื่อว่าชายคนนั้นตาบอดและกลับมองเห็นจนกระทั่งเขาได้เรียกบิดามารดาของตนที่ตากลับมองเห็นได้นั้นมาแล้วถามว่าชายคนนี้เป็นบุตรของเจ้าหรือที่เจ้าบอกว่าตาบอดมาแต่กำเนิดทำไมเดี๋ยวนี้เขาจึงมองเห็นบิดามารดาของชายคนนั้นตอบว่าข้าพเจ้าทราบว่าคนนี้เป็นบุตรของข้าพเจ้าและทราบว่าเขาเกิดมาตาบอดแต่ไม่รู้ว่าทำไมเดี๋ยวนี้เขาจึงมองเห็นใครทำให้ตาของเขาหายบอดข้าพเจ้าก็ไม่ทราบจงถามเขาเถิดเขาโตแล้วเขาคงเล่าเรื่องของเขาเองได้ที่บิดามารดาของเขาพูดอย่างนั้นก็เพราะกลัวพวกยิวเพราะพวกยิวตกลงกันแล้วว่าถ้าผู้ใดยอมรับว่าผู้นั้นเป็นพระคริสต์จะต้องอัปเปหิผู้นั้นเสียจากธรรมศาลา예, 한국 초등학교 때는 이제 선생님 담임 선생님이 이제 학생들한테 청소를 하라고 합니다. อย่างที่ประเทศเกาหลีครับตอนที่คุณครูประจำชั้นเนี่ยก็ระดับชั้นประถมเนี่ยเขาก็จะบอกให้นักเรียนทำความสะอาด 네, 선생님이 정수라는 학생에게 말했어요. คุณครูก็ได้พูดกับนักเรียนคนหนึ่งที่ชื่อว่าชองซูครับ 정수야, 청소 다 했어? ชองซูทำความสะอาดเสร็จหรือยัง 예. ครับ 청소 마지막으로 제일 중요한 것은 쓰레기통을 버리는 건데 쓰레기통은 버렸어? เพราะว่าการทำความสะอาดเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างสุดท้ายก็คือเอาขยะไปทิ้งถ้าเอาขยะไปทิ้งหรือยัง 지금 통역을 제대로 못하네. ตอนนี้แปลพลาดไปนิดหนึ่งนะครับ 제가 말하는 대로 해야 되는데 ก็จริงๆต้องพูดตามที่ผมบอก 청소를 하는 것도 중요하지만 마지막 쓰레기통을 버리라고 그랬어요. ผมบอกว่าการทำความสะอาดก็สำคัญแต่สุดท้ายก็คือเอาถังขยะเนี่ยไปทิ้ง 쓰레기통을 버렸냐라고 물어봤어요. คุณครูเนี่ยถามว่าเอาถังขยะไปทิ้งหรือยัง 아니요. บอกยังครับ 청소를 마지막으로 하면 쓰레기통을 버리라고 선생님이 몇 번 가르쳤는데 แต่ว่าครูสอนมาหลายครั้งแล้วนะว่าสุดท้ายการทำความสะอาดอย่างสุดท้ายเนี่ยจะต้องเอาถังขยะไปทิ้ง 쓰레기통을 버리려면 저 멀리 쓰레기장까지 걸어가야 되니까 เพราะว่าเวลาจะต้องเอาถังขยะไปทิ้งเนี่ยครับจะต้องเอาไปที่ลานขยะที่มันอยู่ไกล 이제 버리기가 싫었던 거죠. ก็คือไม่อยากจะไปทิ้งครับ 선생님이 말씀하셨어요. แล้วคุณครูก็เลยบอกว่า 그래 쓰레기통 버리고 집에 가. ถ้าอย่างนั้นก็เอาถังขยะไปทิ้งแล้วก็กลับบ้านนะ 그리고 이제 다음 날이 됐어요. แล้วพอเป็นวันถัดไป 교실에 쓰레기통이 없어. ในห้องเรียนครับก็ไม่มีถังขยะ 어? 쓰레기통이 어디 갔어? ก็เลยถามเอาถังขยะหายไปไหน 누가 쓰레기통 어제 버렸지? ใครเป็นคนเอาถังขยะไปทิ้งเมื่อวาน 저요. เขาก็ตอบผมครับ 정수가 버렸던 거죠. ก็คือนักเรียนที่ชื่อว่าชองซูเป็นคนทิ้ง 어? 네가 쓰레기통을 버린 거야? อะไรนะเธอเอาถังขยะไปทิ้งเหรอ 빨리 가봐. ถ้างั้นไปดูสิ 어디를 가봐요? ไปที่ไหนครับ 쓰레기장에 ให้ไปที่ลานขยะ 정수가 막 뛰어갔어요. ชองซูก็รีบวิ่งไปครับ 어제 쓰레기통을 버릴 때 쓰레기가 타고 있었는데 อย่างตอนที่เขาเอาถังขยะมาทิ้งเมื่อวานเนี่ยก็เป็นตอนที่เขาขยะมันกำลังถูกเผาอยู่ 거기다 버려가지고 แล้วก็เขาก็โยนเข้าไปในนั้น 쓰레기통이 다 타버렸네. ทำให้ถังขยะทั้งถังเลยมันก็ถูกเผาไป 다시 이렇게 교실에 와가지고 쓰레기통 찾았어? แล้วพอเขากลับมาที่ห้องเรียนครับก็คุณครูก็เลยถามว่าหาถังขยะเจอหรือยัง 아니요. เขาบอกยังครับ 어떻게 됐는데? แล้วเป็นยังไงตอนนี้มันไปไหนแล้ว 다 타버렸어요. มันถูกเผาไปหมดแล้วครับ 뭐? อะไรนะ 쓰레기통이 다 탔단 말이야? ถังขยะน่ะเหรอถูกเผา 아니 어제 선생님이
쓰레기통 버리라고 그랬잖아요. ก็เมื่อวานคุณครูบอกให้เอาถังขยะไปทิ้ง 그래, 쓰레기통 버리라고 말은 했지. แต่ใช่ฉันบอกให้เอาถังขยะไปทิ้ง 그런데 쓰레기통까지 버렸어? แต่เธอทิ้งจนถังก็ต้องทิ้งเหรอ 쓰레기통 버리라는 게 쓰레기통을 버리라겠어요. 쓰레기를 버리라고 그랬어요. การที่บอกว่าให้เอาถังขยะไปทิ้งเนี่ยคือให้ทิ้งทั้งถังเลยหรือว่าทิ้งแค่ขยะครับ 아니 정수는 나 잘못한 거 없는데요. อย่างตัวชองซูเขาก็คิดว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด 아니 선생님이 쓰레기통 버리라고 그랬잖아요. ก็ครูบอกให้ผมเอาถังขยะไปทิ้ง 누가 잘못했어요? ใครผิดครับ 에? 누가 잘못했어요? ใครผิดครับ 에? 누가 잘못했어요? ใครผิดครับ 크루가 잘못했다는 사람. ไหนใครว่าครูทำผิดครับยกมือขึ้น 와. 학생이 잘못했다고 하는 사람. ใครคิดว่านักเรียนทำผิด 야, 둘이 싸우겠네요. ถ้าอย่างนั้นสู้กันได้เลยนะครับจำนวนแบบนี้ 선생님이 잘못했다. 학생이 잘못했다. ถ้ามีระหว่างครูทำผิดกับนักเรียนทำผิด 선생님이 그날 화가 났어요. วันนั้นคุณครูก็โมโหมากครับ 내가 쓰레기통 버리라는 말은 쓰레기를 버리라겠지 쓰레기통까지 버리라고 그랬어? ที่บอกให้เอาถังขยะไปทิ้งน่ะคือหมายความว่าให้ทิ้งขยะเธอเอาถังไปทิ้งได้ยังไง 어? 세상에 어디가 있나 쓰레기통까지 버리는 사람이 บนโลกใบนี้จะมีใครเอาถังขยะไปทิ้งทั้งถังบ้าง 쓰레기통을 버리라고 하니까 쓰레기통까지 버리고 쓰레기 버리라고 하는 걸 서로 이제 서로 이제 오해를 한 거죠. ก็คือหมายความว่าเขาก็เข้าใจผิดซึ่งกันและกันครับการที่บอกให้เอาถังขยะไปทิ้งคือไม่ได้ทิ้งแค่ขยะแต่ทิ้งไปทั้งถังเลย 선생님이 오랜 세월이 지나고 난 후에 เมื่อเวลาผ่านไปครับ 선생님도 잘못했구나. คุณครูก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วครูก็ทำผิด 어떻게 말했어야 돼요? จริงๆจะต้องพูดว่ายังไงครับ 쓰레기통을 비워라. ก็คือไปเอาขยะไปเทให้ถังมันว่างเปล่า 쓰레기만 버려라 이렇게 말을 해야 되는데 จริงๆต้องพูดว่าเอาขยะไปทิ้งเฉยๆครับ 쓰레기통을 버리라고 하니까 พอบอกว่าให้เอาถังขยะไปทิ้ง 쓰레기통까지 다 버려버리니까 เขาก็เลยทิ้งไปทั้งถังเลยครับ 언제 선생님도 학생을 용서할 수 있어요? ตอนไหนครับที่คุณครูก็สามารถให้อภัยนักเรียนได้ 내가 학생한테 잘못 가르쳤구나. อ๋อฉันสอนนักเรียนผิด 말을 또 อ๋อ 잘못했구나. ฉันพูดผิด 그러면 서로 용서가 되는데 แล้วก็จะให้อภัยซึ่งกันและกันได้ครับ 선생님이 쓰레기통 버리라고 한 것은 사실이니까 เพราะว่าเป็นเรื่องจริงครับที่คุณครูบอกให้เอาถังขยะไปทิ้ง 선생님도 잘못을 인정 안 하고 ถ้าเกิดว่าคุณครูไม่ยอมรับความผิด 그러면 서로 미워할 수밖에 없겠죠. ก็ทั้งคู่เนี่ยก็ได้แต่ต้องเกลียดชังซึ่งกันและกัน 제가 오늘 첫 번째 얘기하고 싶은 것은 สิ่งที่ผมอยากจะพูดในเรื่องแรกในวันนี้ครับ 사람이 언제 변하겠습니까? คนเราจะเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ครับ 언제 미안한 마음이 들겠어요? ตอนไหนครับที่มีใจที่รู้สึกขอโทษ 자기가 잘못한 걸 정확히 알았을 때 ตอนที่เรารู้อย่างชัดเจนถึงสิ่งที่เราผิด 학생도 그러는 거라. นักเรียนก็เป็นแบบนั้น 아니 เช่นกัน 선생님이 쓰레기통 버리라고 그랬잖아요. เอาก็คุณครูบอกให้ทิ้งถังขยะ 이렇게만 말하면 ถ้าเกิดว่าพูดแค่นี้ 자기가 진짜 잘못한 것은 인정을 안 เพราะ 하니까 ว่าไม่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองผิด 싸우는 거예요. ก็จะทะเลาะกันครับ 또 선생님도 말을 사실 잘못한 건 사실인데 แล้วก็คุณครูเองจริง ๆ ก็พูดผิดครับ 선생님도 인정을 안 하는 거라 선생이라는 그 위치를 딱 앉아 있어가지고 แล้วคุณครูก็ไม่ยอมรับผิดครับ เพราะว่าเขาอยู่ในตำแหน่งที่เป็นครู 선생님이 정확히 말을 하고 가르쳐 줘야 จ 되는데 ริงๆแล้วคุณครูต้องพูดอย่างชัดเจนครับ 그걸 잘못 이해해가지고 ทำให้เขาเข้าใจผิด 쓰레기통을 다 버렸으니까 ก็เลยไปทิ้งทั้งถังขยะเลย 그래서 선생님이 언제 그 잘못했다는 말을 하겠어요. คุณครูจะพูดตอนไหนครับว่าตัวเองก็ผิด 야, 내가 말을 진짜 잘못했구나. อ๋อฉันพูดผิดจริง ๆ ด้วย 나도 틀렸구나. ฉันก็ผิดเหมือนกัน 이런 마음이 들 때 ตอนที่มีจิตใจนี้ 서로 용서할 수 있고 ตอนนั้นถึงสามารถให้อภัยซึ่งกันและกันได้ 그럴 때 사람은 변하는 거예요. ตอนนั้นแหละครับที่คนจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้
반대로 얘기하면 ถ้าพูดในทางกลับกันครับ 대부분의 사람들이 변화를 받지 못하는 이유가 คนส่วนมากครับที่ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่า 자기가 잘못해놓고도 잘못하는지를 모르니까 เพราะว่าทางที่ตัวเองทำอะไรผิด แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวเองผิดครับ 아무리 얘기해도 ไม่ว่าจะพูดยังไง 오히려 얘기면 하면 할수록 더 마음의 상처만 깊어지는 거예요. ยิ่งพูดคุยกันมากแค่ไหนกลายเป็นว่าบาดแผลในใจยิ่งลึกลงไปครับ 그러니까 오히려 얘기를 안 해야지 더 그것 가지고 이렇다 저렇다 얘기하면요. ก็คือกลายเป็นว่าจะต้องไม่พูดกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาพูด 마음의 깊은 상처만 더 깊어져 가지고 서로 미움이 커지는 겁니다. จะกลายเป็นว่าบาดแผลในใจยิ่งลึกขึ้นแล้วก็จะกลายเป็นเกิดแต่ความเกลียดชังซึ่งกันและกันครับ 다시 얘기하면 ถ้าพูดอีกครั้งก็คือ 신앙생활을 오랫동안 하는데 คนที่ใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณเป็นเวลานาน 20년 30년 가도 อย่างบางคน 20-30 ปี 변하지 않는 사람들이 많은 거예요. ก็มีคนที่ไม่เปลี่ยนแปลงครับ 자기가 어떤 사람인지를 정확히 모르고 เพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนแบบไหน 잘못된 것을 정확히 모르니까 ไม่รู้ถึงสิ่งที่ตัวเองทำผิด 변화를 받을 수가 없습니다. ก็เลยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ครับ 자, 또 한 가지만 더 얘기하려고 하는데 แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูด 한국에 3년 고개라는 고개가 있었대요. อย่างที่ประเทศเกาหลีครับจะมีเป็นเนินเขาที่เขาชื่อว่าเป็นเนินเขา3 ปี 그게 무슨 말이냐면 หมายความว่า 고개가 너무 이제 올라가는 게 꼬불꼬불 올라가는데 힘들어요. เพราะว่าเนินเขาอันนี้ครับก็คือค่อนข้างจะคดเคี้ยวเวลาจะขึ้นไปก็จะลำบาก 걸어 올라가니까 เพราะว่าต้องเดินขึ้นไปบนภูเขาเนินเขานั้น 사람들이 올라가다가 너무 힘드니까 เวลาคนเดินขึ้นไปแล้วมันเหนื่อยมาก 가다가 어떤 사람들은 쉬었다 그늘 밑에 쉬었다 가기도 하고 어떤 사람은 그늘 밑에 쉰다고 쉬었는데 잠을 들어가지고 อย่างบางคนครับก็จะเดินขึ้นไปแล้วเหนื่อยแล้วเขาก็จะพักอยู่ในเงาในร่มเงาบ้าง อย่างบางคนก็พลอยหลับไปตรงนั้น 종종 밤에 밤까지 자버리면 거기에 깊은 산에 늑대도 있고 위험한데 และอย่างภูเขานั้นเองครับถ้าเกิดว่าหลับสนิทมากๆเลยตอนกลางคืนเนี่ยอันตรายก็คือจะมีพวกหมาป่าอยู่ในภูเขาด้วย 종종 사람들이 밤까지 자가지고 길을 잃어가지고 헤매는 사람들이 있어가지고 แล้วเพราะว่ามันมีคนที่หลับจนถึงตอนกลางคืนแล้วก็หลงทางอยู่ในนั้นเยอะครับ 빨리 산에서 내려오라고 이제 내 경고문으로 이런 문자를 써놨어요. เขาก็เลยเพื่ออยากให้คนเนี่ยรีบลงมาจากภูเขานั้นเขาก็เลยเหมือนมีคำประกาศคำเตือนเขียนเอาไว้ครับ 이 3년 이 고개에서 넘어지면 한 번 넘어지면 3년밖에 못 삽니다. ก็คือเขียนไว้ว่าถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่มาล้มลงที่ภูเขานี้ก็จะสามารถจะมีชีวิตอยู่ได้อีกแค่3 ปี 그러면 산에 이렇게 올라갔다 내려오면 넘어지기를 바라겠어요? 안 넘어지려고 하겠어요? แล้วถ้าเกิดว่าเขาเดินขึ้นไปบนภูเขานี้แล้วตอนที่ลงมาเนี่ยเขาก็จะพยายามไม่ให้ล้มลงครับ 넘어져야 돼요? 안 넘어져야 돼요? ถ้าอย่างนั้นบนภูเขานี้จะต้องล้มลงหรือว่าต้องไม่ล้มลงครับ 넘어지면 3년밖에 못 살으니까 ถ้าเกิดว่าใครล้มลงที่นั่นเนี่ยก็คือสามารถมีชีวิตต่อได้อีกแค่3 ปี 조심조심 내려와야 될 거 아닙니까? ทุกคนก็จะต้องลงมาอย่างระมัดระวัง 사람들은 어떤 때는 그런 것을 또 믿는 사람들이 있잖아요. แล้วก็จะมีคนที่เชื่อครับ 또 어느 할아버지가 แล้วก็วันหนึ่งก็มีคุณปู่คน 그 หนึ่ง 고개를 넘어가는데 เขาก็กำลังขึ้นเขานั้นไป 너무 힘들어. แล้วก็เหนื่อยมากครับ 그래 가다가 쉰다는 게 잠을 자버렸네. แล้วเขาก็จะขึ้นไปพักข้างบนแล้วเขาก็ดันหลับไปครับ 번쩍 눈을 떠보니까 แล้วพอลืมตาขึ้นมา 해가 막 지려고 하네. ก็เป็นตอนที่พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วครับ 그래서 막 뛰어서 막 허겁지겁 넣고 내려왔는데 แล้วเขาก็วิ่งลงมาอย่างกระหืดกระหอบครับ 아이고 소나무 뿌리에 걸려가지고 벌떡 넘어졌네. แล้วขาของเขาก็ไปเกี่ยวกับรากต้นสนแล้วก็ล้มลงไปครับ 야, 내가 여기서 넘어졌단 말이야. ฉันล้มอยู่ที่นี่เหรอ 이제 3년밖에 못 살아? ถ้าอย่างนั้นฉันมีชีวิตอยู่ได้อีกแค่3 ปี 힘이 쭉 빠져가지고 เขาก็คือหมดเรี่ยวแรงเลยครับ 집으로 이제 돌아가니까 แล้วพอกลับไปที่บ้าน 그 할머니가 여보
왜 당신이 힘이 하나도 없는 거야? คุณยายก็ถามว่าทำไมคุณเป็นอะไรทำไมดูไม่มีเรี่ยวแรงเลย 아, 내가 3년 고개에서 넘어졌잖아. ฉันน่ะไปล้มที่เขา3 ปีไง 그러면 이제 앞으로 3년밖에 못 살아. ถ้าอย่างนั้นฉันมีชีวิตอยู่ได้อีกแค่3 ปี 그 할머니가 뭐? 여보 3년밖에 못 살면 내가 당신 죽으면 어떻게 산다고? คุณยายก็เลยถามว่าอะไรนะคุณมีชีวิตอีกแค่3 ปีแล้วฉันจะใช้ชีวิตต่อยังไง 할머니도 막 할아버지를 부둥켜 안고 울었어요. แล้วคุณยายก็เข้าไปกอดคุณตาครับแล้วก็ร้องไห้ 그 다음 날부터는 할아버지가 일어나지를 않아요. แล้วอีกวันหนึ่งพอวันถัดมาครับคุณตาก็ไม่ตื่น 밥도 안 먹고 ไม่ลุกขึ้นมาเลยครับแล้วก็ไม่กินข้าว 물도 안 먹고 ไม่ดื่มน้ำ 할머니가 여보 빨리 일어나서 밥 먹어. ไม่ว่าคุณยายจะมาพูดว่าตื่นเธอะคุณแล้วไปกินข้าว 밥 먹으면 뭐해? เขาพูดว่ากินข้าวแล้วทำไมมัน 나 3년밖에 못 사는데. ฉันมีชีวิตอยู่อีกแค่3 ปีเอง 아니 3년을 살아도 밥은 먹고 죽어야 될 거 아니야. แค่ต่อให้มีชีวิตอีกแค่3 ปีก็ต้องกินข้าวไม่ใช่หรอ 나는 3년 살다가 죽을 건데 뭐들어 쌀을 먹고 사나 빨리 죽지 뭐. ถ้าเกิดว่าฉันมีชีวิตอีกแค่3 ปีจะกินข้าวมันเปลืองทำไมตายเร็วๆดีกว่า 할아버지가 일어날 생각을 안 해요. คุณตาก็ไม่คิดจะลุกขึ้นมาเลยครับ 시름시름 죽어가는 거예요. ก็คือค่อยๆแห้งเหี่ยวตายไป 동네 사람들에게 다 그 소문이 들렸어요. คนในละแวกบ้านครับก็ได้ยินข่าวลือนี้ทั้งหมด 근데 동네 조그마한 아이가 할아버지를 찾아갔어요. แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งในละแวกบ้านนั้นครับที่ไปหาคุณตา 할아버지, 내가 오래오래 살 수 있는 방법을 하나 알게 됐어요. คุณตาฉันรู้วิธีที่จะสามารถมีชีวิตที่ยาวนานได้นะ 어? 그런 방법이 있어? ถ้ามีวิธีอะไรแบบนั้นด้วยเหรอ 가르쳐 줘봐. ไหนช่วยบอกหน่อย 어떻게 하면 오래 살 수 있는 거야? ต้องทำยังไงถึงจะมีชีวิตที่ยืนนาน 다시 그 고개 가요. ถ้าอย่างนั้นกลับไปที่ภูเขานั้นครับ 다시 한 번 넘어져요. แล้วก็ไปล้มอีกทีหนึ่ง 뭐? ทำไมนะ 다시 넘어지라고? ให้ไปล้มอีกรอบเหรอ 그러면 3개월밖에 못 살 텐데 빨리 죽으라란 말이야? ถ้าอย่างนั้นฉันน่ะมีชีวิตอยู่ได้แค่3 เดือนหรือเปล่าบอกให้รีบตายเหรอ 야, 그런 소리 마. 빨리 가. ถ้าจะมาพูดอะไรแบบนี้ก็ออกไป 할아버지는 고민이 심했어요. ทำให้คุณตาเนี่ยเขาก็ยิ่งเศร้าครับ 근데 할머니가 왔어. แล้วคุณยายก็มา 아니, 그 아이가 하는 말대로 한번 해봐. เขาเลยบอกว่าไหนลองไปทำตามที่เด็กคนนั้นพูดเถอะ 아이가 좋은 지혜로운 방법을 가르쳐 준 건데 เด็กเนี่ยมาบอกอะไรที่มันมีสติปัญญามากเลยนะ 한번 생각해봐. ลองคิดดูนะ 아이가 뭐라고 그랬어? เด็กบอกว่าอะไร 한 번 넘어지면 3년. ถ้าเกิดว่าล้มครั้งหนึ่งเนี่ยก็มีชีวิตต่อได้อีก3 ปี 또 한 번 넘어지면 ถ้าล้มอีกครั้งหนึ่ง 몇 년이야? จะเป็นกี่ปี 3년. ก็อีก3 ปี 또 한 번 넘어지면 และถ้าล้มอีกครั้งหนึ่ง 3년. ก็อีก3 ปี 그 말이 무슨 말이야? หมายความว่ายังไง 3년, 6년, 9년. หมายความว่าจะกลายเป็น3 ปีอยู่ได้อีก6 ปีแล้วก็เป็น9 ปี 그러면 그 고개는 어떤 고개예요? แล้วภูเขานั้นเป็นภูเขาแบบไหนคะ 많이 넘어지면 넘어질수록 오래 사는 고개예요. กลายเป็นภูเขาที่ถ้าเกิดเรายิ่งล้มมากแค่ไหนเราก็จะอายุยืนแค่นั้นค่ะ 그러면 10번 넘어지면 แล้วถ้าเกิดว่าเราล้มสัก10 ครั้ง 30년 사는 거네. ก็ใช้ชีวิตตั้ง30 ปี 아, 그래. 그 뜻이었구나. อ๋อเป็นเขาหมายถึงแบบนี้เหรอ 그래 할아버지가 진짜 그 고개에 올라가 가지고 แล้วคุณปู่ก็คุณตาก็กลับขึ้นไปบนภูเขานั้น 한 ครั 번 บ 넘어지면서 แล้วก็ล้มลงอีกครั้งหนึ่ง 야, 내가 3년 더 살겠구나. โอ้ฉันยังมีชีวิตต่อเพิ่มอีกตั้ง 한 3 ปี 번 넘어지면서 야, 내가 이제 9년 แล้ว 살겠구나. ก็ล้มอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บอกว่าโอ้ยฉันยังมีชีวิต 또 อี 한 ก 번 9 ปี 넘어지면 내가 12년 살겠구나. ล้มอีกครั้งหนึ่งก็ฉันมีชีวิตต่ออีก12 ปี 넘어지면 넘어질수록 힘이 생긴 거예요. กลายเป็นว่าเขายิ่งล้มลงแค่ไหนกับกลายเป็นว่ามีเรี่ยวแรงมากขึ้นครับ 그래, 기쁘게 집에 돌아와 가지고 แล้วกลับมาที่บ้านอย่างมีความสุข 여보, 당신도 가서 넘어지자. คุณก็รีบไปบนภูเขานั้นแล้วไปล้มไป 그래야 우리가 오래오래 같이 살지. เราจะได้มีชีวิตยาวนานด้วยกัน 그래야 할머니를 데리고 가가지고 แล้วก็พาคุณยายไปด้วยครับ 같이 넘어졌대요. แล้วเขาก็ไปล้มอยู่บนนั้นด้วยกัน 그래야 같이 넘어져가 30번을 아니 10번을 넘어져가지고 เขาก็คือไปล้มพร้อมๆกันตรงนั้น10 ครั้งครับ 30년을 더 살았대요. เขาก็เพื่อจะมีชีวิตต่ออีก30 ปี 자, 어떻게 생각하느냐에 따라서 มันขึ้นอยู่กับว่าเราคิดยังไงครับ 그 말을 그대로 믿으니까 แล้วพอเขาเชื่อคำพูดนั้นตามนั้นเลย
3년밖에 못 살아 죽는다는 생각에 빠지니까 พอจมอยู่ในความคิดว่าเหลือเวลาในชีวิตอีกแค่3 ปี 밥 먹는 것도 잊어버려요. เขาก็ไม่อยากที่จะกินข้าว 에이, 내가 3년 안에 죽겠구나. ฉันจะตายภายใน3 ปี 그 생각에 묶이니까 พอถูกมัดด้วยความคิดนี้ครับ 살아갈 소망이 없는 거예요. เขาก็ไม่มีความหวังที่จะใช้ชีวิต 그러나 조그마한 아이가 얘기했지만 ถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กตัวเล็กๆที่มาบอกเขา 거기에 지혜가 있는 거예요. แต่ในนั้นมีสติปัญญาครับ 아, 그 말도 맞구나. คำพูดนี้มันก็ถูก 그 지혜, 조그마한 아이의 지혜를 받아들여 가지고 เขาก็เลยรับสติปัญญานั้นจากเด็ก 내가 앞으로 10번만 넘어지면 ถ้าเกิดว่าฉันล้มอีกสัก10 ครั้ง 30년을 살겠구나. ฉันจะใช้ชีวิตอีก30 ปี 믿음대로 돼요, 안 돼요? และเป็นไปตามความเชื่อนั้นไหมครับ 물론 이 말은 뭐 그냥 누가 지어내서 한 얘기겠지만 ถึงแม้ว่าเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่มีใครแต่งขึ้นมาครับ 근데 이게 이 그리스도 안에서는 진짜 이게 진리 같아요. แต่ถ้าเกิดว่าในคริสเตียนเนี่ยเราก็จะเป็นเรื่องจริงครับ 세상에 안 넘어지는 사람, 실패하지 않는 사람들은 สำหรับคนที่ไม่ล้มลงสำหรับคนบนโลกที่ไม่ล้มลงหรือว่าไม่มีความล้มเหลว 실패하면 죽을 줄 알고 คิดว่าถ้าเกิดว่าล้มเหลวเนี่ยก็จะ 한 ตาย 번 실패해가지고 แค่เอาความล้มเหลว1 ครั้ง 깊은 절망에 빠져가지고 แล้วก็จมอยู่ในความสิ้นหวัง 자살하는 사람 많아요. แล้วก็ฆ่าตัวตายก็เยอะครับ 근데 저는 그리스도 안에 살면서 แต่ตอนที่ผมอยู่ในพระคริสต์ 하나 비결을 배웠어요. ผมได้เรียนรู้ความลับอย่างหนึ่งครับ 많이 넘어져야 돼요. เราจะต้องล้มเยอะๆครับ 넘어져서 죽는 게 아니고 ไม่ใช่ว่าเราล้มลงแล้วเราจะตาย 자 성경에 뭐라고 기록됐어요? ในพระคัมภีร์บันทึก 여러분 ไว้ว่าอะไร 성경을 ครับ 한번 읽겠습니다. จะขออ่านในพระคัมภีร์นะครับ 전도서 4장 4장에서 ในปัญญาจารย์บทที่4ครับ 10절에 이런 말이 있어요. ในปัญญาจารย์บทที่4ข้อที่10จะมีคำพูดแบบนี้ครับ ด้วยว่าถ้าคนหนึ่งล้มลงอีกคนหนึ่งจะได้พยุงเพื่อนของตนให้ลุกขึ้น แต่วิบัติแก่คนนั้นที่อยู่คนเดียว เมื่อเขาล้มลงและไม่มีผู้อื่นพยุงยกเขาให้ลุกขึ้น 넘어지는 것 자체는 문제가 아니에요. การล้มลงไม่ใช่ปัญหาครับ 어떤 게 문제예요? แต่อะไรคือปัญหาครับ 일으켜줄 사람이 없는 것이 화를 당하는 거지. จะวิบัติต่อเมื่อไม่มีคนที่จะพยุงให้ยกขึ้น 넘어졌다 ให้ 해도 ต่อให้ล้มลง 일으켜줄 사람이 있다면 แต่ถ้ามีคนที่พยุงขึ้น 10번이고 100번이고 1000번이고 넘어져도 ไม่ว่าจะล้มลง10 ครั้ง100 ครั้งหรือ1,000 ครั้ง 아무런 문제 안 됩니다. ก็จะไม่เป็นปัญหาอะไรเลยครับ 많이 넘어지면 넘어질수록 ยิ่งล้มลงมากแค่ไหน 내가 어떤 사람인지를 정확히 알기 때문에 แต่เป็นเพราะว่ารู้ว่าเราเป็นคนแบบไหน 하나님을 의지하는 방법을 배웁니다. เราก็จะเรียนรู้วิธีที่จะพึ่งพาพระเจ้าครับ 넘어지면 넘어질수록 ยิ่งเราล้มลงมากแค่ไหน 하나님에게서 오는 지혜가 있기 때문에 จะมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า 그 사람은 진짜 행복하게 살 수 있는 거예요. คนคนนั้นจะสามารถใช้ชีวิตที่มีความสุขได้ครับ 많은 사람들은 하나님이 주는 지혜를 배우지 못하기 때문에 แต่เป็นเพราะว่าคนมากมายไม่สามารถเรียนรู้สติปัญญาจากพระเจ้าได้ 실패하는 것 자체를 부끄러워하는데 ก็เลยรู้สึกอายกับการที่จะล้มเหลว 저는 그리스도 안에 살면서 ตอนที่ผมมาใส่อยู่ในพระคริสต์ 분명히 배웠던 것은 สิ่งที่ผมได้เรียนอย่างชัดเจนนะคะ 실패하는 것은 아무런 문제가 아니에요. ความล้มเหลวเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลย 실수하는 거 아무것도 문제 아니에요. การที่เราทำอะไรผิดพลาดก็ไม่ใช่ปัญ 뭘 หา 못하는 거 아무런 문제가 아니에요. อะไรที่เราไม่เก่งก็ไม่ใช่ปัญหา 진짜 문제는 어떤 사람이 문제였냐면 ปัญหาจริงๆแล้วคือกับคนแบบไหนครับ 잘하는 사람이 문제였지 คนที่เก่งครับเป็นปัญหา 못한 사람이 문제가 되는 경우는 거의 없어요. แทบจะไม่มีคนที่ทำอะไรไม่เก่งเนี่ยแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ 모든 일을 잘해가지고 다른 사람을 무시하고 판단하니까 싸움이 일어나는 거지. เพราะว่าเก่งทุกๆอย่างครับก็เลยดูถูกคนอื่น แล้วก็ตัดสินคนอื่นแล้วทำ 내가 ให้ 다른 ทะเลาะกับคนอื่ 사람보다도 น 진짜 뭘 못하면 ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรไม่เก่งมากกว่าคนอื่น 다른 사람을 존경할 수 있는 마음이 생기는 거예요. ก็จะมีใจที่รู้สึกเคารพคนอื่นครับ 다른 사람을 귀하게 생기는 마음이 생기는 거예요. แล้วก็จะมีใจที่คิดว่าคนอื่นมีค่า 모든 일을 다 잘하면 ถ้าเราเก่งในทุกๆเรื่อง 사람을 쉽게 무시해요. เราจะดูถูกคนอื่นง่าย 그 ๆครับ 사람은 진짜 무서운 사람이에요. คนคนนั้นจะเป็นคนที่น่ากลัว 그러나 많은 실패를 하는 사람들은 แต่สำหรับคนที่ล้มเหลวเรื่อย 주위 사람들의 말을 귀담아 듣고
듣고 배우려는 마음이 있는 거라. จะมีจิตใจที่จะฟังเสียงของคนรอบข้างแล้วก็จะเรียนรู้จากคนรอบข้าง 그러나 ครับ 모든 일을 다 잘하는 사람들은 แต่สำหรับคนที่เก่งในทุกๆเรื่อง 배우려는 마음이 하나도 없는 거라. ไม่ได้มีใจที่อยากที่จะเรียนรู้ 누구 사람들 위에 막 군림하고 막 가르치는 건 무지 좋아하는데 ก็จะแค่ชอบที่จะสั่งสอนคนอื่นอย่างเดียว 배우려는 마음이 없는 거야. แต่ไม่ได้มีใจที่อยากจะเรียนรู้ครับ 사람들이 자기 능력을 믿고 자기 스스로 서 있으려고 생각하기 때문에 ผู้คนครับอยากจะเชื่อในความสามารถของตัวเองและอยากจะยืนขึ้นมาด้วยพลังของตัวเอง 불행하게 삽니다. ก็จะใช้ชีวิตอย่างโชคร้าย 그러나 진짜 행복하게 사는 사람들은 แต่สำหรับคนที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข 진짜 아무것도 할 수 없는데 ก็คือเป็นคนที่ไม่สามารถจะทำอะไรได้ 주위 사람들에게 도움을 받고 마음에 감사한 마음이 커가는 사람들 คนที่ได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่น แล้วก็ในใจมีคำขอบคุณเติบโตในใจครับ 그런 사람들은 세월이 지나면 เมื่อเวลาผ่านไป 잘하는 거예요. เขาก็จะเติบโตครับ 사람들이 이런 어떤 마음의 세계를 정확히 모르니까 แต่ผู้คนครับไม่ค่อยรู้เรื่องราวโลกของจิตใจ 넘어지지 않으려고만 하고 실패하지 않으려는 생각밖에 없어요. พยายามที่จะไม่ล้มลงแล้วก็ไม่อยากที่จะล้มเหลว 우리가 성경 자주 듣는 얘기지만 เป็นเรื่องราวที่เราฟังบ่อยๆครับในพระคัมภีร์ 누가복음 15장에 ในลูกาบทที่ 무슨 얘기가 나옵니까? 15 มีเรื่องของอะไรครับ 큰아들하고 작은 아들 เรื่องของบุตรคนโตและบุตรคนน้อย 아버지는 누구에게 기쁨을 주고 행복을 줬습니까? พ่อได้ให้ความสุขและความยินดีกับใครครับ 또 아버지의 그 준비한 모든 것이 누구에게 기쁨이 됐습니까? ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพ่อจัดเตรียมเอาไว้ได้กลายเป็นความสุขของใครครับ 탕자에게는 기쁨이 됐는데 เป็นความยินดีเป็นความสุขกับบุตรคนน้อย 아버지가 나를 위해서 살찐 송아지를 잡았구나. คุณพ่อเนี่ยได้จับวัวอ้วนพีเพื่อฉัน 아버지가 나를 위해서 귀걸이, 목걸이, 반지 아름다운 옷을 준비해 주셨구나. คุณพ่อได้เตรียมไม่ว่าจะเป็นแหวนหรือสร้อยคอที่งดงามให้กับฉัน 얼마나 기쁘고 감사했습니까? จะยินดีและมีความสุขขนาดไหนครับ 그 기쁜 마음은 어디서 생긴 거예요? ใจที่มีใจที่ยินดีแบบนี้เกิดขึ้นจากไหนครับ 아버지 없이도 살 수 있을 것 같았는데 ตอนแรกรู้สึกเหมือนว่าต่อให้ไม่มีพ่อฉันก็มีชีวิตอยู่ได้ 아버지 집을 떠나가지고 แต่พอเขาออกจากบ้านไป 살다가 보니까 และพอใช้ชีวิต 아버지 재산을 다 탕진하고 แล้วเขาก็เผาผ่านทรัพย์สมบัติทั้งหมด 이제 돼지를 키우는 데 가서 돼지를 키웠는데 แล้วก็ไปเลี้ยงหมูอยู่ในคอกหมูครับ 돼지는 그래도 먹을 거 먹고 편안히 잠을 자고 있는데 ขนาดหมูเนี่ยก็ยังได้กินอาหารแล้วก็พักผ่อนอย่างสบาย 자기는 하루 종일 일해도 제대로 먹지를 못하는 거예요. แต่อย่างตัวเขาเนี่ยทำงานตลอดทั้งวันก็ไม่มีอะไรจะกิน 나는 돼지보다 못하구나. ฉันเนี่ยมันแย่ยิ่งกว่าหมูอี 우리 ก 집에 있는 아버지 집에 있는 품꾼보다도 못하구나. ฉันเนี่ยคือไม่ได้ยังเทียบกับคนงานที่อยู่ที่บ้านพ่อไม่ได้เลย 진짜 실패를 해보니까 พอเขาล้มเหลวครับ 아버지가 그리운 거예요. เขาก็เลยได้คิดถึงคุณพ่อ 내가 아버지 집에 가면 품꾼으로 하나라도 봐주겠나. ถ้าฉันกลับบ้านไปเนี่ยพ่อจะรับฉันเป็นคนรับใช้ไหม 아버지 재산 다 탕진해버렸는데 เพราะว่าฉันเนี่ยเอาทรัพย์สมบัติของพ่อไปเผาผลาญ 내가 ทั้งหมด 간음하고 그렇게 이렇게 더럽게 살았는데 เพราะฉันล่วงประเวณีแล้วใช้ชีวิตที่สกปรก 아버지가 날 사랑하겠나. พ่อจะรักฉันเหรอ 아버지가 나 버릴지도 몰라. พ่ออาจจะทอดทิ้งฉันก็ได้ 나처럼 이렇게 악한 사람이 어디가 있어. จะมีใครที่ชั่วร้ายเหมือนกับฉันบ้าง 진짜 이제 실패를 하고 나 보니까 แล้วหลังจากที่เขาล้มเหลวครับ 자기가 어떤 사람인지를 정확히 본 거예요. ก็ได้เห็นอย่างชัดเจนว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน 그래서 이제 아버지 집에 돌아갔는데 แล้วเมื่อกลับไปที่บ้านของคุณพ่อ 아버지가 자기를 위해서 큰 잔치를 베풀었잖아요. แล้วพ่อเนี่ยก็ได้เตรียมงานเลี้ยงเอาไว้เพื่อเขาครับ 그때 얼마나 감사하고 행복했습니까? ตอนนั้นเขาจะมีใจที่รู้สึกขอบคุณและมีความสุขขนาด 근데 ไหน 큰아들은 แต่ลูกชายคนโต
실패해 본 적이 없잖아요. เขาไม่เคยล้มเหลวครับ 아버지를 잘 섬기는 사람이었잖아요. เป็นคนที่ปฏิบัติพ่อได้เป็นอย่างดี 그 큰아들이 뭐라고 말하겠습니까? แล้วลูกชายคนโตได้พูดว่าอะไรครับ 한번 우리 성경을 찾아가지고 좀 그 부분을 읽고 한번 얘기하겠습니다. เดี๋ยวเราจะลองหาในพระคัมภีร์นะครับแล้วเราก็จะอ่านพระคัมภีร์แล้วก็จะพูดคุยกัน 15장에서 ในลูกาบทที่ 29절에 이런 말을 했어요. 15ในบทที่15ข้อที่ 아버지께 29 대답하여 가로되 내가 여러 해 아버지를 섬겨 명을 어긴 것이 없거늘 내게는 염소 새끼라도 주어 나와 벗에게 즐긴 것이 없나이다. ได้บันทึกเอาไว้ว่าแต่เขาบอกบิดาว่าดูแหน่ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติท่านกี่ปีมาแล้ว และมิได้ละเมิดคำบัญชาของท่านสักข้อหนึ่งเลย แม้แต่เพียงลูกแพะสักตัวหนึ่งท่านก็ยังไม่เคยให้ข้าพเจ้า เพื่อจะเลี้ยงกันเป็นที่ลื่นเริงยินดีกับเพื่อนฝูงของข้าพเจ้า 아버지의 명령을 어긴 적도 없고 ทั้งที่ไม่เคยฝ่าฝืนคำบัญชา 실패한 ของพ่อ 적도 เลย 없으니까 และไม่เคยล้มเหลว 아버지가 염소 새끼 한 마리도 안 줬다 이거죠. หมายความว่าพ่อเนี่ยยังไม่เคยให้แพะอะไรสักอย่างกับเขาสักตัว 염소 새끼 한 마리도 못 먹어보는 거죠. คือไม่เคยที่จะกินลูกแพะสักตัวหนึ่งเลย 근데 이 탕자 둘째 아들은 แต่ลูกชายคนที่สอง 진짜 실패했는데 เพราะว่าเขาล้มเหลวครับ 살찐 송아지를 아버지가 잡아가지고 พ่อได้ล้มวัวตัวอ้วนผี 같이 즐기자. แล้วก็มาสนุกสนานด้วยกัน 아버지의 기쁨이 탕자에게는 내려오는데 ทำให้ความยินดีของพ่อเนี่ยส่งต่อให้กับลูกชาย 큰아들에게는 แต่สำหรับลูกชายคนโตนั้น 아버지의 기쁨이 전달이 됩니까? ความยินดีของพ่อได้ส่งต่อให้ลูกชายคนโตไหมครับ 전달이 안 돼요. ไม่สามารถจะส่งต่อได้ 기쁨이 없는 거예요. ไม่มีความยินดีครับ เว้ย ทำไมครับ 잘하니까 เพราะว่าเขาเก่งครับ 아버지가 주는 기쁨이 마음에 전달이 안 되는 거예요. ทำให้ความยินดีของพ่อเนี่ยไม่สามารถจะส่งเข้ามาในใจของ 근데 เขา 둘째 아들은 แต่สำหรับบุตรคนน้อย 진짜 실패를 해보니까 เพราะว่าเขาเคยล้มเหลว 아버지의 기쁨이 마음에 가득 찬 거예요. ทำให้ความยินดีของพ่อเนี่ยเต็มอยู่ในใจ 자, ของเขา 24절에 그런 말이 있잖아요. ในข้อที่ 24 ได้มีบันทึกเอาไว้ 내 ครับ 아들이 죽었다가 다시 살아났으니 내가 잃었다가 다시 얻었노라. 저희가 즐거워하더라. เพราะว่าลูกของเราคนนี้ตายแล้วแต่กลับเป็นอีก หายไปแล้วแต่ได้พบกันอีกเขาทั้งหลายต่างก็มีความลื่นเริงยินดี 맏아들은 밭에서 있다가 돌아와 집에 가까이 왔을 때 풍류와 춤추는 소리를 듣고 그랬어요. และได้บอกว่าฝ่ายบุตรคนโตนั้นกำลังอยู่ที่ทุ่งนาเมื่อเขากลับมาใกล้ตึกแล้ว ก็ได้ยินเสียงมโหรีและเต้นร 지금 막 아버지, 아들, 종 막 품꾼들 막 한 너무 기뻐가지고 막 춤을 추고 노래를 부르고 이렇게 함께 기뻐하고 있어요. ำตอนนั้นเป็นตอนที่คุณพ่อแล้วก็พวกคนงานของเขาคนใช้กำลังลื่นเริงยินดีกำลังทั้งเต้น แล้วก็เล่นมโหรีกันอยู่ครับ 28절에 봐봐요. ดูในข้อที่ 28 ครับ 저가 놓아여 들어가기를 줄게 하지 아니하고 ฝ่ายพี่ชายก็โกรธไม่ยอมเข้าไป 그 기쁜 잔치에 들어가요 못 들어가요? เขาสามารถที่จะเข้าไปในงานเลี้ยงลื่นเริงยินดีนี้ได้ไหมครับ 못 들어가요. ไม่สามารถจะเข้าไปได้ 야 같이 와서 즐기자. เข้ามาเถอะมาสนุกสนานด้วย 같이 กัน 춤을 추자. มาเต้นด้วยกัน 이렇게 지금 아버지가 권하는데 พ่อก็คือเรียกชวนเขาเข้ามาแบบนี้ครับ 그 즐거움에 함께 동참을 못해요. แต่เขาไม่สามารถจะเข้ามาร่วมในความยินดีนี้ได้ 왜요? ทำไมครับ 실패한 적도 없고 เพราะว่าเขาไม่เคยล้มเหลว 부모를 잘 섬긴다고 자기를 믿는 마음이 크니까 เพราะว่ามีใจที่เชื่อในตัวเองว่าเขาเนี่ยปฏิบัติพ่อแม่ได้เป็นอย่างดี 아버지가 주는 기쁨이 자기 마음에 전달이 안 되는 거예요. ทำให้ความยินดีในใจของพ่อไม่สามารถจะส่งต่อไปที่ใจของเขาได้ครับ 아버지가 주는 감사한 마음이 마음에 전달이 안 되는 거예요. ทำให้ใจที่รู้สึกขอบคุณของพ่อไม่สามารถจะส่งต่อไปที่ใจของ 그러나 เขาได้ 어떤 사람에게는 그 기쁨이 감사가 전달이 됩니까? แต่สำหรับคนแบบไหนครับ ความยินดีคำขอบคุณนี้จะส่งต่อไปถึงใจได้ 실패한 사람, คนที่ล้มเหลว 자기가 진짜 악한 것을 깨닫는 사람, สำหรับคนที่รู้อย่างชัดเจนในความชั่วร้ายของตัวเอง 나처럼 더러운 사람이 어디가 있나? จะมีใครที่สกปรกเท่าฉันอีก 나처럼 실패자가 어디가 있나? จะมีใครที่ล้มเหลวเหมือนกับฉัน 이 อีก 둘째 아들은 그 마음이 강하니까 บุตรคนน้อยครับมีใจนี้ที่มันแข็งแกร่งมาก 아버지가 준비한 잔치에 함께
참여를 해서 막 즐거워하는 거예요. ทำให้เขาสามารถเข้าร่วมไปในงานเลี้ยงที่พ่อได้เตรียมเอาไว้แล้วก็มีความสุขไปด้วยกันได้ 그러나 큰아들은 แต่สำหรับบุตรคนโต 명을 어긴 적이 없어요. เพราะว่าเขาไม่เคยละเมิดคำบัญชา 실패한 적이 없어요. ไม่เคยล้มเหลว 모든 일을 잘해요. เขาเก่งในทุกๆเรื่อง 그러니까 ค่ะ 아버지가 준비한 그 기쁨에 동참을 못하는 거예요. ทำให้เขาไม่สามารถเข้าไปร่วมในความยินดีที่พ่อได้เตรียมเอาไว้ได้ 이건 뭘 비유합니까? เปรียบเทียบถึงอะไรครับ 하나님이 준비한 기쁨에 ความยินดีที่พระเจ้าได้เตรียมเอาไว้ 어떤 사람이 함께 즐길 수 있어요? คนแบบไหนครับที่จะสามารถร่วมกันยินดีได้ 실패를 많이 한 사람, คนที่ล้มเหลวเยอะ 죄를 많이 짓고 자기 악한 걸 정확히 깨달은 ๆ 사람, คนที่ทำความบาปมากมายแล้วเห็นความชั่วร้ายของตัวเอ 그런 ง 사람들은 진짜 하나님이 주는 기쁨에 함께 참여를 하기 때문에 เพราะว่าคนแบบนี้ครับจะเข้ามาร่วมยินดีในสิ่งที่พระเจ้าเตรียมเอาไว้ 행복하게 살 수 있는 거예요. เขาเลยมีชีวิตที่มีความสุขได้ 그러나 모든 일을 잘하는 사람, แต่สำหรับคนที่เก่งในทุกๆเรื่อง 이 집 큰아들처럼 เหมือนกับบุตรคนโต 아버지 명령을 어기지도 않고 ไม่เคยที่จะละเมิดคำ 부모를 บัญชา 잘 섬기고 แล้วก็ปฏิบัติพ่อแม่เป็นอย่างดี 실패를 해본 적이 없으니까 และไม่เคยที่จะล้มเหลว 실패하는 사람 판단하고 무시하고 ก็เลยตัดสินและดูถูกคนที่ล้มเหล 그런 ว 사람들과 싸우고 แล้วก็จะทะเลาะกับคนเหล่านั้น 그러니까 마음에 평안함이 없는 거예요. ทำให้ในใจของเขาไม่มีสันติสุขครับ 잘하기는 잘하는데 ถึงแม้ว่าเขาจะเก่ง 마음에 평안함이 없는 거예요. แต่ว่าในใจของเขาไม่มีสันติสุขครับ 그게 어떻게 보면 성공한 것 같은데 เวลาบางทีอาจจะดูเหมือนว่าเขาประสบความสำเร็จ 그러나 그 사람은 실패한 겁니다. แต่จริงๆแล้วคนนั้นคือล้มเหลวครับ 어떻게 보면 이 큰아들은 성공한 사람 같은데 ถ้าเกิดว่าดูยังไงอาจจะมองเหมือนว่าบุตรคนโตเนี่ยประสบความสำเร็จ 실패한 거예요. แต่จริงๆแล้วเขาล้มเหลวครับ 자, 하나님은 누구를 기뻐했어요? พระเจ้าเนี่ยจะยินดีกับใคร 황자를 기뻐했어요. ยินดีกับบุตรคนน้อยครับ 근데 우리 인간은 แต่มนุษย์เรา 탕자가 되려고 합니까? อยากจะเป็นบุตรคนน้อยไหมครับ 큰아들이 되고 싶은 거라. อยากจะเป็นบุตรคนโต 성공한 사람, อยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ อยากเป็นคนฉลาด 예쁜 사람. อยากเป็นคนที่สวย 우리 인간들은 큰아들이 되고 싶은 거예요. มนุษย์เราเนี่ยอยากเป็นบุตรคนโต 모든 일을 잘하는 사람이 되고 싶은 거예요. อยากจะเป็นคนที่เก่งในทุกๆเรื่อง 하나님은 탕자를 기뻐했습니다. พระเจ้าเนี่ยยินดีกับบุตรคนน้อยค 그러나 รับ 모든 인간들은 แต่มนุษย์เรา 큰아들이 되려고 노력하고 있습니다. พยายามที่จะเป็นบุตรคนโต 내가 잘하는 사람이 되려는. ฉันจะต้องเป็นคนที่เก่ง 읽고 봐봐요. 지금 좌. ดูวิโก้ครับหลับอยู่ตอนนี้ 읽고 지금 자고 있어. วิโก้หลับอยู่เหรอครับ 읽고가 아까 오후에 나한테 와가지고 ตอนบ่ายนี้วิโก้มาหาผมครับ 엄마가 미워야 ผม 그러는 거예요. บอกว่าผมเกลียดแม่ 왜? ทำไม 내가 체육과 들어가가지고 체육 선생 되고 싶은데 ผมเนี่ยอยากที่จะเข้าไปในอยากที่จะเป็นอยากจะเข้าไปคณะพละครับผมอยากจะเป็นครูพละ 그러면서 또 뭐라고 하냐면 แล้วก็พูดว่า 내가 운동을 잘해가지고 แล้วผมก็อยากจะเล่นกีฬาให้เก่ง 국가 대표가 된대요. แล้วก็อยากจะเป็นนักกีฬาทีมชาติ 야, 꿈은 크다. ผมก็เลยบอกโอ้ความฝันใหญ่โต 지금 국가 대표를 될 생각밖에 안 해가지고 คือตอนนี้คิดอย่างเดียวครับว่าอยากจะเป็นนักกีฬาทีมชาติ 말씀 시간을 줘라. ชั่วโมงพระคำหลับ 그러면 마음에 행복이 기쁨이 들어올 줄 알아요? แล้วคิดว่าความยินดีความสุขจะเข้าไปในใจเหรอ 자기가 ครับ 잘해가지고 국가 대표 되면 ถ้าเกิดว่าต่อให้ตัวเองเก่งแล้วเป็นนักกีฬาทีมชาติ 사람들에게는 높임을 받을 줄은 있을지 몰라도 ก็อาจจะได้รับการยกย่องจากผู้คนครับ 마음에 평안함은 없어요. แต่ว่าในใจเนี่ยจะไม่มีสันติสุขในใจ 하나님이 주는 기쁨이 없어요. ไม่มีความสุขที่พระเจ้ามอบให้ 하나님이 주는 행복이 없어요. ไม่มีความยินดีที่พระเจ้ามอบให้ครับ 사람들은 자기가 뭘 잘해가지고 막 국가대표에 돼가지고 금메달 따고 막 이러면 행복이 있을 거라고 생각하는데 ผู้คนจะคิดว่าถ้าเกิดว่าเราทำอะไรได้เก่งกลายเป็นนักกีฬาทีมชาติได้เหรียญทองแล้วจะมีความสุขครับ 국가대표 되어봐요. แต่ลองเป็นนักกีฬาทีมชาติดูนะครับ 다른 사람 체육하고 있는 거 보면 ถ้าเกิดเห็นคนอื่นกำลังเล่นกีฬาอยู่ 저렇게 해가지고 저 밥 먹고 살겠나? นั่นใช่เล่นกีฬาแบบนี้จะหากินอะไรได้เหรอ 사람들 판단 잘해. ก็จะตัดสินคนอื่นได้อย่างเดียวครับ 자기는 잘하니까 เพราะว่าตัวเองเก่ง 위험해요. เป็นสิ่งที่อันตรายมากค 사람들이 รับ 모든 일을 다 잘하다 보면 ถ้าเกิดว่าผู้คนเก่งทุกอย่างทั้งหมด 위험합니다. เป็นเรื่องที่อันตรายมากครับ
자, 지금 제가 무슨 얘기를 하다가 이런 얘기 했느냐면 ทำไมผมพูดเรื่องนี้ครับ 자, 오늘 저는 여기 요한복음 9장을 읽으면서 วันนี้ตอนที่ผมอ่านในยอห์นบทที่ 여기서 이제 우리가 다시 생각해 봅시다. 9 ตอนนี้เราลองคิดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ 여기에 이런 말이 있어요. ในนี้มีบันทึกเอาไว้ว่า 자, 유대인들이 소경을 불렀어요. พวกชาวยิวครับก็ได้เรียกคนตาบอดมา 야, 너 어떻게 눈을 뜬 거야? เธอลืมตาขึ้นมาได้ยังไง 내 예수님 만났다니까요. เพราะว่าผมเจอพระเยซู 예수님이 나를 눈을 뜨게 했어요. พระเยซูทำให้ผมลืมตาได้ 근데 이 말을 안 믿어. แต่เขาไม่เชื่อคำนี้ครับ 그 소경의 엄마 아빠를 불렀어요. ก็เลยได้ไปเรียกพ่อแม่ของคนตาบอดนั้นมา 야, 네 아들 어떻게 눈을 뜬 거야? ถามว่าลูกชายเนี่ยตาดีลืมตาขึ้นมาได้ยังไง 여러분 아들이 소경인데 สมมติว่าถ้าเกิดว่าลูกชายของทุกคนเป็นคนตาบอด 어느 날 눈을 떴다 แล้ว 해봐요. เกิดวันหนึ่งเขามองเห็นครับ 어떤 마음이 들어요? จะมีใจแบบไหนค 야, รับ 우리 아들이 눈을 떴다. ลูกชายของฉันลืม 막 ตา 춤을 ได้ 춰고 แล้ว 돌아다닐 거예요. ก็คงจะเต้นไปทั่วเลยครับ 야, 우리 아들이 눈을 떴다. ลูกชายฉันลืมตาได้ 오늘 죽어도 좋다. ต่อให้ตายวันนี้ก็ไม่เป็นไรแล้ว 얼마나 기쁘겠어요. จะมีความสุขแค่ไหนครับ 맞아요, 안 맞아요? ใช่ไหมครับ 아들이 소경이었는데 จริงๆแล้วลูกชายเป็นคนตาบอด 눈을 떴다. แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งลืมตาได้ 얼마나 기쁘겠어요. จะมีความสุขแค่ไหนครับ 근데 여기서 어떤 것이 기록이 됐냐면 แต่ในนี้ได้บันทึกเอาไว้ว่ายังไงครับ 유대인들이 와가지고 พวกคนยิว 부모님에게 물어봤어요. แล้วได้ไปถามพ่อแม่ 네 아들 어떻게 눈 뜬 거야? ลูกชายของเธอลืมตาขึ้นมาได้ 그럼 ยังไง 어떻게 해야 돼요? จะต้องทำยังไงครับ 우리 아들 예수님 만났다. ลูกชายของฉันพบกับพระเย 그래서 ซู 눈을 떴어. ก็เลยลืมตาขึ้นมา 이 말을 해야 되는데 จริงๆต้องพูดคำนี้ครับ 못했어요. แต่เขาไม่สามารถจะพูดได้ 왜? ทำไมครับ 그렇게 말하면 ถ้าพูดแบบนั้น 동네 사람들이 예수님 믿는다고 동네에서 쫓아낼까 봐. เพราะกลัวว่าคนละแวกบ้านก็จะมองว่าเขาเชื่อพระเยซูแล้วไล่เขาออกจากหมู่บ้าน 자, 여기 22절에 그런 말이 있어요. ในข้อที่ 21 ได้เขียนเอาไว้ครับ 22절 ในข้อที่ 22 ครับ 함께 읽겠습니다. จะขออ่านนะครับ ที่บิดามารดาของเขาพูดอย่างนั้น ก็เพราะกลัวพวกยิวเพราะพวกยิวตกลงกันแล้วว่า ถ้าผู้ใดยอมรับว่าผู้นั้นเป็นพระคริสต์จะต้องอัปเปหิผู้นั้นเสียจากธรรมสารา 진짜 부모님이라면 ถ้าเกิดว่าเป็นพ่อแม่จริง 내가 우리 아들 눈 뜨는 게 소원이었는데 ๆ ความหวังของฉันคือการที่ลูกชายของฉันจะลืม 이제 ตาขึ้นมา 눈을 떴잖아. วันนี้ก็ลืมตาขึ้นมาแล้ว 나는 이제 죽어도 괜찮아. ต่อให้ฉันตายวันนี้ก็ไม่เป็นไร 사람들이 나를 버려도 ผู้คน 괜찮아. จะทิ้งฉันก็ไม่เป็นไร 그런 마음이 있을 텐데 하나님이 주셨을 텐데 จริงๆแล้วน่าจะมีจิตใจแบบนี้พระเจ้าน่าจะให้ใจแบบนี้ไว้ครับ 근데 그런 감사한 마음 แต่ด้วยใจที่ขอบคุณนั้น 도둑 맞았어요. ถูกขโมยไปครับ 누구한테? ใครขโมยไปครับ 사단이 มารซา 어떤 ตานได้ข 생각을 โมยไป 줬느냐면 มารซาตานให้ความคิดครับ 야, 네 아들 눈 떴다 해도 ต่อให้ลูกชายเธอลืมตาขึ้น 네가 동네에서 버림받으면 어떻게 살으려고 แต่ถ้าเกิดว่าถูกคนละแวกบ้านทอดทิ้งเธอจะใช้ชีวิตยังไง 뭘 더 두려워했어요? เขากลัวอะไรมากกว่าครับ 자기가 사람들에게 버림받을까 봐. กลัวว่าจะถูกทิ้งโดยผู้คน 자기가 자기를 지키고 싶은 마음이죠. เป็นใจที่อยากจะปกป้องตัวเองครับ 사람들에게 버림받기 싫은 마음이죠. เป็นใจที่ไม่อยากจะได้รับการทอดทิ้งจากคนอื่น 근데 중요한 것은 แต่สิ่งสำคัญก็คือ 우리 인간은요. มนุษย์เรา 태어날 때부터 ตั้งแต่ที่เราเกิดมา 버림받은 사람이에요. เป็นคนที่จะต้องถูกทิ้ง เว้ย ครับทำไม 우리 ครับ 인간이 죄인으로 태어났기 때문에. เพราะว่ามนุษย์เราเกิดมาเป็นคนบาป 자, 다시 얘기합니다. พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ 에스겔서 28장 ในเอเสเคียวนะครับ 16장 에스겔서 16장 ในเอเสเคียวบทที่ 5절 16 ข้อที่ 5 นะครับ 너를 돌아보아 이 중에 한 가지라도 네가 행하여 너를 긍휼히 여길 자가 없으므로 그랬어요. ได้บอกว่าไม่มีตาสักดวงหนึ่งสงสารเจ้า ที่จะเมตตาเจ้าและกระทำสิ่งเหล่านี้ให้เจ้า 자, 여기서 네가 나던 날에 네 몸이 꺼리밥 되어 들에 버렸느니라. และได้บอกว่าเจ้าถูกทอดทิ้งในพื้นทุ่งนาเพราะในวันที่เจ้าเกิดนั้นเจ้าเป็นที่ 이게 รัง 무슨 เกียจ 말이냐면 หมายความว่า 인간은 나는 날부터 มนุษย์เราตั้งแต่เกิดมา 버려진 거예요. ได้ถูกทอดทิ้ง เว้ แล้วครับ 왜? ทำไมครับ
죄를 가지고 태어났기 때문에 เพราะว่าได้เกิดมาพร้อมความ 죄인으로 บาป 태어났기 때문에 เกิดมาเป็นคนบาป 그래서 뺀티 날 함께 하시라고 เลย 그랬잖아요. บอกว่าเป็นที่น่ารังเกียจครับ 이 성경을 이 소경 부모가 믿었어요? พระคำนี้เองครับ พ่อแม่ของคนตาบอดได้เชื่อไหมครับ 자기가 그런 사람이라는 것을 인정했어요? ได้ยอมรับไหมครับว่าตัวเองเป็นคนแบบนี้ 그걸 믿었다면 ถ้าเชื่อในสิ่งนี้ 그래 나는 버려둬도 괜찮아. ใช่ฉันน่ะโดนทิ้งก็ไม่เป็นไร 근데 우리 아들 눈 떴잖아. แต่ลูกชายของฉันลื 나 มตา 오늘 ขึ้น 죽어도 돼. ฉันตายวันนี้ก็ได้ 하나님이 감사한 마음을 부모님에게 넣어줬는데 พระเจ้าเนี่ยให้ใจที่ขอบคุณกับพ่อแม่แล้ว 기쁜 마음을 넣어줬는데 ให้จิตใจที่ยินดีแล้ว 자기가 자기를 지키려는 마음 하나 그 생각을 믿고 แต่เชื่อความคิดอย่างเดียวว่าตัวเองเนี่ยอยากจะปกป้องตัวเอง 하나님이 주신 기쁨을 다 버려버리는 ก็ 거예요. เลยทิ้งความยินดีที่พระเจ้าให้ทั้งหมด 하나님이 주신 행복을 다 버려버리는 거예요. ให้ความสุขที่พระเจ้ามอบให้ทั้งหมด 여러분이 지금 왜 불행하게 삽니까? ทำไมทุกวันนี้ทุกท่านใช้ชีวิตในความโชคร้ายครับ 내가 다른 사람과 높임 받고 싶고 เพราะว่าอยากจะได้รับการยกย่องจากคนอื่น 버림받기 싫은 그 마음. ใจที่ไม่อยากจะถูกทิ้ง 그래서 내가 나를 지키려고 하는 แล้ว 거라. ก็อยากจะปกป้องตัวเองครับ 이 부모는 어떤 마음을 가지고 있습니까? พ่อแม่เนี่ยมีจิตใจแบบไหนครับ 자기가 자기를 지키려는 마음이 있는 거예요. มีใจที่อยากจะปกป้องตัวเอง 그게 얼마나 더럽고 악한지를 몰랐습니다. โดยไม่รู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สกปรกและชั่วร้ายแค่ไหน 그러니까 감사를 줘도 ต่อให้ความขอบคุณ 감사한 마음을 표현할 줄도 모르죠. แล้วก็ไม่รู้จักที่จะพูดคำขอบคุณนั้นออกมา 인간이 악한 게 바로 그거예요. นี่คือสิ่งที่มนุษย์เราชั่วร้ายครับ 진짜 자기가 얼마나 악한 것을 안다면 ถ้ารู้ว่าตัวเองชั่วร้ายมากแค่ไหน 모든 사람들 앞에 감사합니다. 감사합니다. 이렇게 말하고 살 텐데 ก็คงจะใช้ชีวิตโดยการพูดกับคนอื่นว่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับแบบนี้ 자기가 누군지를 모르니까 แต่พอไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร 감사한 마음 하나도 없고 ไม่มีใจขอบคุณครับ 서로 판단하고 미워하고 ก็เลยเกลียดชังแล้วก็มีใจที่ตัดสิน 서로 자기가 자기를 지키려는 마음밖에 없는 거예요. มีแต่ใจที่อยากจะปกป้องตัวเอง 왜 이걸 제대로 안 해줬어? ทำไมทำอะไรแบบนี้ให้ไม่ดี 왜 เลย 나를 대접 안 해줘? ทำไมถึงไม่ปฏิบัติฉัน 내가 하라는 대로 왜 안 해? ทำไมไม่ทำในสิ่งที่ฉันบอกให้ทำ 왕처럼 세상을 살으니까 ใช้ชีวิตเหมือนเป็นกษัตริย์ครับ 진짜 버려지는 사람인데 เป็นคนที่จะต้องถูกทิ้ง 내가 오늘 숨이라도 쉬고 사는 게 감사하다. แค่วันนี้ฉันมีลมหายใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ก็เป็นเรื่องที่ขอบ 그런 คุณแล้ว 마음을 하나님이 주시는데도 พระเจ้าให้จิตใจแบบนี้ครับ 자기가 자기를 높이려는 마음을 가진 사람들은 แต่สำหรับคนที่มีใจที่อยากจะยกย่องตัวเอง 하나님이 주신 감사한 마음 ใจที่ขอบคุณที่พระเจ้ามอบให้ ก็ทิ้งทั้งหมดครับ 지금 이 아들이 눈을 떴으니까 ลูกชายได้ลืมตาขึ้น 그런 기쁨을 이 엄마의 아빠에게 줬어요. ได้ให้ความยินดีนี้กับคุณพ่อคุณ 우리 แม่แล้ว 아들이 눈을 떴다. ลูกชายของฉันลืมตาขึ้น 얼마나 기쁩니까? จะยินดีแค่ไหนครับ 그 마음을 하나님이 주셨는데 พระเจ้าได้ให้ใจนี้ 그 마음을 누리고 삽니까? แต่ได้มีความสุขกับจิตใจนี้ไหมครับ 왜 그 마음을 못 누리고 삽니까? ทำไมถึงไม่ได้ใช้ใจที่มีความสุขกับจิตใจนี้ 동네 사람들한테 버림받기 싫어가지고 เพราะว่าไม่อยากจะถูกทอดทิ้งโดยคน 주위 รอบข้าง 사람들한테 손가락질 당하기 싫고 ไม่อยากจะถูกชี้หน้าโดยคนรอบ 자기가 ข้าง 자기를 높이고 싶은 마음 하나 때문에 อยากที่จะยกย่องจิตใจของตัวเองขึ้น 하나님 주신 감사가 메말라가고 있는 거예요. ทำให้คำขอบคุณของพระเจ้านั้นแห้งเหี่ยวไป 근데 반대로 ในทางกลับกัน 자 다시 요한복음 9장에서 ในยอห์นบทที่ 9 นะครับ 35절부터 38절까지 읽겠습니다. จะขออ่านในข้อที่ 35 จนถึงข้อที่ 38 ครับ ยอห์นบทที่ 9 ข้อที่ 35 ถึงข้อที่ 38 พระเยซูทรงได้ยินว่าเขาได้อับเปหิคนนั้นเสียแล้ว เมื่อพระองค์ทรงพบชายคนนั้นจึงตรัสกับเขาว่า เจ้าวางใจในบุตรมนุษย์หรือ ชายคนนั้นทูลตอบว่า ท่านเจ้าข้าผู้ใดเป็นบุตรมนุษย์ ซึ่งข้าพเจ้าจะวางใจในพระองค์ได้ พระเยซูตรัสกับเขาว่า เจ้าได้เห็นท่านแล้ว ท่านผู้นั้นเองที่กำลังพูดอยู่กับเจ้า เขาจึงทูลว่า พระองค์เจ้าข้าพระองค์วางใจ และเขาก็กราบไหว้พระองค์ 소경은 뭘 알았어요? คนตาบอดได้รู้อะไรครับ 그래 나 같은 사람 버림받아도 할 말이 있나? ใช่คนอย่างฉันเนี่ยต่อให้ถูกทิ้งจะพูดอะไรได้หรอ 나같이 더러운 사람 คนที่สกปรกอย่างฉัน 침을 뱉어도 내가
무슨 그 사람과 싸울 힘이 있나? ต่อให้ใครจะมาถมน้ำลายใส่ฉันจะมีเรี่ยวแรงอะไรไปสู้กับค 나 นนั้น 같은 사람 คนอย่างฉัน 버려줘도 할 말 없어. ต่อให้ถูกทอดทิ้งก็พูดอะไรไม่ได้ 부모가 나를 버렸다 해도 ต่อให้พ่อแม่ทิ้งฉัน 무슨 부모를 원망하겠나? แต่ว่าจะเอาอะไรไปบ่นว่าพ่อแม่ 지금 이 35절에서 ในข้อที่ 35 ครับ 이제 부모도 그를 버렸어요. พ่อแม่ก็ทิ้งเขา 동네 사람들이 그를 버렸어요. คนในละแวกบ้านทิ้งเขาทั้งหมด 이렇게 버림 당했는데 ทั้งที่ถูกทอดทิ้ง 엄마를 원망할 수 없었어요. แต่เขาไม่สามารถจะมีคำบ่น 아빠를 แม่ 원망할 ได้ 수 없었어요. ไม่สามารถจะบ่นว่าพ่อได้ 나 때문에 엄마 아빠가 얼마나 고생하고 살았나. พ่อแม่เนี่ยยากลำบากมาขนาดไหน 얼마나 เพราะฉัน 고통을 하고 살았나. ยากลำบากมาขนาดไหน 이제 죽어도 뭐 할 말 없지. ต่อให้ฉันต้องตายวันนี้ก็คงไม่ 빨리 มีอะไร 내가 จะพูด 죽어줘야 엄마 아빠도 고생을 그만하겠지. ฉันควรจะต้องรีบตายทำให้พ่อแม่สบายกว่านี้ 자기가 버려져야 될 사람이라는 걸 정확히 알았어요. เขารู้ครับว่าเขาเป็นคนที่จะต้องถูกทิ้ง 이제 침뱉어도 할 말이 없어요. ต่อให้ถูกถมน้ำลายใส่ก็ไม่มีอะไรจะพูด 근데 예수님이 언제 그에게 찾아왔습니까? แต่พระเยซูได้มาหาเขาเมื่อไหร่ครับ 예수께서 저희가 그 사람을 쫓아냈다는 말을 듣고 พระเยซูทรงได้ยินว่าเขาได้อัปเปหิคนนั้นเสียแล้ว 이게 어떤 말이에요? หมายความว่าอย่างไรครับ 부모도 버렸고 พ่อแม่ก็ทิ้ง 동네 เขา 사람도 버렸는데 คนในละแวกบ้านก็ทิ้งเขา 진짜 이제 실패한 사람이죠. กลายเป็นคนที่ล้มเหลวครับ 그때 예수님은 찾아오셨는 거예요. ตอนนั้นพระเยซูได้มาหาเขา 너를 눈뜨게 한 사람이 누군 줄 알아? รู้ไหมว่าใครเป็นคนทำให้เจ้าลืมตาขึ้น 그 사람 믿고 싶어? อยากที่จะเชื่อคนคนนั้นไหม 예, 믿고 싶습니다. ครับ อยากจะเชื่อ 그래, 지금 말하고 있는 내가 그 예수야. คนที่กำลังพูดอยู่ตรงนี้ฉันคือพระเยซูคนนั้น 예수님이십니까? เป็นพระเยซูเหรอครับ 자, 여기 봐봐요. ดูในนี้ครับ 38절. 가로되 주여 내가 믿나이다. ได้เขาพระองค์เจ้าข้าพระองค์วางใจ 그리고 뭐라고 그랬어요? แล้วได้ว่าอย่างไงครับ 하고 절하는지라. แล้วก็กราบไหว้พระองค์ 절한다는 건 뭐예요? การก้มลงกราบเป็นยังไงครับ 감사합니다. ขอบคุณครับ 이런 나를 사랑해 주신 거 ขอบคุณที่รักคนอย่างฉัน 너무 감사합니다. ขอบคุณครับ 당신이 나에게 찾아오셨군요. คุณได้มาหาผม คุณได้มาหาพระองค์ได้มาหาผมแบบนี้ 예수님은 왜 그를 찾아왔어요? พระเยซูมาหาเขาทำไมครับ 그 소경이 된 죄를 짊어지러 เพื่อที่จะมาเอาความบาปของคนตาบอดนั้น 다르게 얘기하면 พูดง่ายๆก็คือ 소경이 받아야 될 저주 การแช่งสาปที่คนตาบอดจะต้องได้รับ 누가 받는다는 겁니까? ใครเป็นคนรับ เยซู สิ่งนั้น ไม่ ไป 받는 거예요 พระเยซูเป็นคนรับสิ่งนี้ไป 내 저를 당신이 받습니까? การแช่งสาปของฉันคุณเป็นคนรับไปเหรอ 그 눈이 띄어졌는 거예요. ตาของเขาก็เลยลืมขึ้น 예수님이 마음이 보이는 거예요. ได้เห็นจิตใจของพระเยซู 이런 나를 사랑하시다니 พระเยซูรักฉันที่เป็นแบบนี้ 너무 감사합니다. ขอบคุณพระองค์มาก 자기가 진짜 버려져야 될 사람인 것을 정확히 깨달은 사람은 สำหรับคนที่รู้อย่างชัดเจนว่าตัวเองเป็นคนที่จะต้องถูกทิ้ง 예수님을 정확히 볼 수 있는 거라. จะสามารถเห็นพระเยซูได้อย่างชัดเจน 그러면서 ครับ 예수님 속에 있는 사랑이 이 소경의 마음에 들어오니까 แล้วความรักที่อยู่ในพระเยซูเข้ามาในคนตาบอดนี้ 기쁨이 가득 찬 거예요. ทำให้เขามีแต่ความยินดี 행복이 ครับ 가득 찬 거예요. ความสุขก็เต็มไปทั้งหมด 반대로 ในทางกลับกัน 부모, 소경의 부모 พ่อแม่ของคนตาบอด 자기가 누군지를 모르는 거라. เขาไม่รู้ว่าตัวเขาเป็นใคร 예수님이 왜 오신지도 모르는 거라. ไม่รู้ว่าพระเยซูมาทำไม 자기를 볼 만한 눈도 없고 ไม่มีตาที่จะเห็นว่าตัวเองเป็นใคร 예수님이 누군지도 볼 만한 눈이 없으니까 แล้วก็ไม่มีตาที่จะเห็นว่าพระเยซูเป็นใคร 자기가 자기를 지키려는 생각에 빠져 있으니까 และจมอยู่ในความคิดที่ว่าตัวเองจะปกป้องตัวเอง 자기가 소경인데 แล้วตัวเองก็เป็นคนตาบอด 소경인지도 몰라요. แต่ไม่รู้เขาว่าตัวเองเป็นคนตาบ 그래서 อด 예수님이 그랬어요. ทำให้พระเยซูก็พูดแบบนี้ครับ 40절에서 ในข้อที่ 40 ครับ 바리새인 중에 예수와 함께 있던 자들이 이 말을 듣고 가르되 우리도 소경인가? เมื่อพวกฟาริสีที่อยู่ใกล้พระองค์ได้ยินอย่างนั้นจึงกล่าวแก่พระองค์ว่าเราตาบอดด้วยหรือ 예수께서 가라사대 너희가 소경이 되었다면 죄가 없으려니와 พระเยซูตรัสกับเขาว่าถ้าพวกท่านตาบอดพวกท่านก็จะไม่มีความผิดบาป 본다고 하니까 죄가 그저 있느니라.
แต่เพราะว่าบอกว่าเรามองเห็นก็เลยมีความผิดบา 그 ป 부모가 본다고 하고 있어요. พ่อแม่เองก็พูดว่าเห็นครับมองเห็น 그러니까 미움이 가득한 거예요. ทำให้ความเกลียดชังเต็มอยู่ในใจ 큰아들이 명을 어기지 않았다고 말을 하니까 อย่างบุตรคนโตครับบอกว่าไม่เคยที่จะละเมิด 시기가 คำสั่ง 마음에 가득해가지고 ทำให้ความลิษยาเต็มอยู่ในใจ 자기가 멸망당해야 될 사람인지도 몰라요. ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนที่จะต้องพินาศ 이 아버지는 자기가 지금 누군지도 몰라요. พ่อแม่ไม่รู้ด้วยซ้ำครับ 자기가 자기를 사랑하고 있어요. ว่าตัวเองเป็นใครแล้ว 자기가 ก็รัก 자기를 ตัวเองอยู่ 지키고 있는데 และอยากจะปกป้องตัวเอง 그게 소경이에요. นั่นคือคนตาบอด 그러니까 죄가 그대로 남아 있어요. ทำให้ความบาปนั้นก็อยู่ที่เดิ 그러니까 ม 미움 시기가 가득해 있으니까 ทำให้มีความเกลียดชังลิษยา 마음에 감사한 마음이 하나도 없는 거예요. ในใจไม่มีคำขอบคุณเลยครับ 그러나 이 소경은 자기가 누군지를 알았어요. แต่ว่าคนตาบอดนี้ได้รู้ครับว่าตัวเองเป็นใคร 나처럼 더러운 사람이 어디 있나. จะมีใครที่สกปรกเหมือนฉัน 나는 지금까지 거지처럼 살았어. ฉันใช้ชีวิตเหมือนคนขอทาน 나는 มาตลอด 실패했어. ฉันล้มเหลว 나는 당연히 버려져야 돼. ฉันจะต้องถูกทิ้ง 이제 버려진다 해도 변명할 만한 힘도 없어. ต่อให้ตอนนี้บอกว่าจะต้องถูกทิ้ง ฉันก็ไม่มีแรงที่จะไปแก้ตัว 이제 부모님도 원망할 수 없어. ไม่สามารถจะบ่นว่าพ่อแม่ได้ 그때 예수님이 그에게 가까이 가셨습니다. ตอนนั้นเองที่พระเยซูเข้าไปใกล้เขา 내가 누군 줄 알아? รู้ไหมว่าฉันคือใคร 네 눈을 뜨게 해준 사람이야. เป็นคนที่ทำให้เธอลืมตาขึ้น 그 예수님을 믿고 싶어? อยากที่จะเชื่อพระเยซูไหม 예, 믿고 싶습니다. อยากจะเชื่อค่ะ 그래, 내가 그분이야. ใช่ฉันคือท่านนั้น 자, 여기에 뭐라고 했느냐면요. ในนี้เขียนไว้ว่าอย่างไงครับ 35절에서 ในข้อที่ 그를 만나서 35 가라사대 네가 인자를 믿느냐? 35절. ในข้อที่35ครับ เมื่อพระองค์ได้พบชายคนนั้นจึงถามว่าเจ้าวางใจในบุตรมนุษย์หรือ 붓마노시라는 말은 บุตรมนุษย์นะครับ 이 은혜를 베푸는 자를 네가 믿냐? 왕자에 할 거냐 이 말입니다. หมายความว่าเจ้าจะวางใจในคนที่จะให้พระคุณกับเจ้าหรือเปล่า 긍휼을 베푸는 자. คนที่จะให้ความเมตตา 그게 무슨 말이에요? หมายความว่าอย่างไร 내가 ครับ 너를 대신해 죽는단 말이야. ฉันจะตายแทนเธอ 그런 예수님을 네가 믿고 싶어? อยากที่จะเชื่อพระเยซูแบบนี้ไหม 예, 내가 그런 예수님을 믿고 싶습니다. ใช่ฉันอยากจะเชื่อพระเยซูอง 그래, ค์นี้ 내가 너를 대신해 죽겠다. ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะตายแทนเธอ 그 예수님을 만나니까 เมื่อพบกับพระเยซูองค์นี้ 감사한 마음이 마음에 가득 찬 거예요. ทำให้ในใจนี้มีแต่ใจที่ขอบคุณ 근데 반대로 ในทางกลับ 그 กัน 부모는 버려질 만한 사람이 아닌 พ่อ 거예요. แม่เขาคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนที่จะต้องถูกทิ้ง 실패자가 아닌 거예요. ไม่ใช่คนล้มเหลว 그러니까 자기가 자기 누군지를 모르는 거예요. ก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครค 자기가 รับ 버려질 사람이 아니라고 คิด 생각하는데 แค่ว่าตัวเองไม่ใช่คนที่จะต้องถูกทิ้ง 그러니까 네가 소경이야. ถ้าอย่างนั้นเธอเป็นคน 네가 ตาบอด 본다고 하니까 소경이야. เพราะว่าเธอบอกว่ามองเห็นเลยเป็น 그래 คน 내가 ตาบอด 나를 정확히 볼 수 없습니다. ใช่ฉันมองตัวเองไม่เห็นอย่างชัดเจน 그런 마음으로 예수님 앞에 무릎을 꿇으니까 แล้วพอไปคุกเข่าต่อหน้าพระเยซู 예수님이 빛으로 오셔가지고 พระเยซูก็เป็นแสงส 빛을 ว่าง 비춰주니까 แล้วก็ส่องสว่างให้กับ 예수님을 เขา 정확히 보고 ก็เลยเห็นพระเยซูอย่าง 자기도 ชัดเจน 정확히 보니까 และเห็นตัวเองอย่างชัดเจน 야, 이런 나를 위해서 예수님이 저주를 받으셨구나. พระเยซูได้รับการแช่งสาปแทนคนแบบ 이런 ฉัน 나를 사랑하셨단 말이야. พระองค์รักฉันที่เป็นแบบนี้ 그러니까 감사한 마음이 가득하게 되었습니다. ทำให้ในใจมีแต่คำขอบคุณเต็มอยู่ในใจครับ 그런 사람 คนแบบนั้น 다시 어둠 속에 살겠습니까? จะใช้ชีวิตอยู่ในความมืดไหมครับ 자, 오늘 마지막으로 하고 싶은 것은 สิ่งที่ผมอยากจะพูดเป็นอย่างสุดท้ายในวันนี้ 요한복음 8장 12절 ในยอห์นบทที่ 8 ข้อที่ 12 ครับ อีกครั้งหนึ่งพระเยซูตรัสกับเขาทั้งหลายว่า เราเป็นความสว่างของโลก ผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืด แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต 예수님 빛이에요. พระเยซูคือความสว่างครับ 그러면서 뭐라고 그랬어요? แล้วได้บอกไว้ว่า 나를 따르는 자 สำหรับคนที่ตามเรามา 어둠에 다니지 않는다고 그랬어요. จะไม่เดินในความมืด 이 소경은 예수님을 따르게 된 거예요. ทำให้คนตาบอดได้ตามพระเยซู 원망이 그 마음에 자리 잡을 수 없어요. ทำให้คำบ่นไม่สามารถจะอยู่ในใจของ 미움이 เขา 자리 잡을 수 없어요. ความเกลียดชังก็ไม่สามารถอยู่ในใจของเขา 음탕한 마음이 자리 잡을 수 없어요. จิตใจลามกก็ไม่สามารถจะอยู่ในใจของเขาได้ 뭔만 가득하겠어요.
감사, 기쁨이 가득한 거예요. จะมีอะไรอยู่ในใจเขาครับ มีแต่ความขอบคุณและความสุขเต็มอยู่ในใจ 예수님이 나를 행복하게 해주시는구나. พระเยซูทำให้ฉันมีความสุข 나에게 감사한 마음을 만들어 주시는구나. พระเยซูสร้างใจที่ขอบ 그 คุณให้ 마음이 กับฉัน 커버리니까 เมื่อใจนั้นใหญ่โตขึ้น 시기 미움에 다닐 필요가 있습니까? จำเป็นจะต้องมีใจที่อิจฉาริษยาหรือเกลีย 자기가 ดชัง 자기를 ไหมครับ 높일 필요가 있습니까? หรือว่าจำเป็นจะต้องยกตัวเองขึ้นสูงไหมครับ 그러나 부모님은 자기가 자기를 모르는 거라. แต่อย่างพ่อแม่เนี่ยเขาไม่รู้จักตัวเอง 예수님을 왕자에 하지도 않는 거예요. และเขาก็ไม่วางใจในพระเยซู 자기가 자기를 지키려고 하니까 มีแต่ตัวเขาที่อยากจะปกป้องตัวเอง 어둠에 다니는 거라. ก็เลยอยู่ในความมืด 시기 미움이 가득한 거예요. ทำให้มีความเกลียดชังความริษยาเต็มอยู่ใน 그러니까 ใจ 마음에 감사가 없는 거죠. ทำให้ในใจไม่มีคำขอบคุณ 아들이 눈을 떴는데 ลูกชายเนี่ยลืมตาขึ้น 감사한 마음이 하나도 없잖아요. แต่ว่าในใจก็ไม่มีคำขอบคุณ 아니 정상이라면 아들이 눈을 떴다면 감사한 마음이 가득해야 될 จ 사람이 ริง ๆ แล้วปกติแล้วครับถ้าเกิดว่าลูกชายลืมตาขึ้นก็ควรจะมีคำขอบคุณเต็มอยู่ในใจ 지금 부모의 마음에 감사한 마음이 없어요. แต่ว่าในใจของพ่อแม่ตอนนี้ไม่มีคำขอบคุณเลย 왜? 자기가 자기를 지키려고 하기 때문에. ทำไมครับ เพราะว่าเขาพยายามที่จะปกป้องตัวเอง 근데 소경은 뭘 깨달았느냐? แต่คนตาบอดรู้อะไรครับ 나는 내가 나를 지킬 수 없어. ฉันเนี่ยไม่สามารถจะปกป้องตัวเองได้ 나는 버려질 수밖에 없어. ฉันได้แต่จะต้องถูกทิ้ง 그러나 예수님이 나를 지켜주실 거야. แต่ว่าพระเยซูจะปกป้องฉัน 예수님이 지켜주는 게 낫습니까? 내가 나를 지켜주는 게 낫습니까? พระเยซูปกป้องฉันหรือว่าการที่ดีกว่า หรือการที่เราปกป้องตัวเองจะดีกว่าครับ 예수님이 지켜주는 게 100배, 1000배 낫죠. พระเยซูปกป้องเราดีกว่าการที่เราปกป้องตัวเอง100 เท่าพันเท่าครับ 근데 이걸 사람들이 안 믿어요. แต่ผู้คนไม่เชื่อครับ 많은 사람들은 자기가 자기를 지키려고 하지. ผู้คนอยากจะปกป้องตัวเอง 예수님이 나를 지켜준다고 안 믿는 거예요. ไม่เชื่อว่าพระเยซูจะปกป้องเรา 이 부모가 지금 그러고 있는 거예요. พ่อแม่ก็กำลังเป็นแบบนี้อยู่ครับ 예수님이 이 부모를 지켜줄 거 안 믿어요. ไม่เชื่อว่าพระเยซูจะปกป้องพวกเขา 자기가 자기를 지키려고 เพราะ 하니까 เขาพยายามจะปกป้องตัวเอ 마음에 ง 감사한 마음이 하나도 없는 거예요. ทำให้ในใจไม่มีคำขอบคุณครับ 그러나 진짜 자기가 어떤 사람인지를 정확히 아는 사람들은 แต่สำหรับคนที่รู้อย่างชัดเจนว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน 나 같은 사람의 죄를 예수님이 받으셔가지고 내 대신 저주를 받았다. คนอย่างฉันเนี่ยพระเยซูได้รับการความบาปแทนฉันไปแล้ว 감사합니다. ขอบคุณพระองค์ 그 마음이 가득한 사람들은요. สำหรับคนที่มีจิตใจนี้นะครับ 예수님 믿는 것 때문에 사람들한테 손가락질을 좀 받으면 어떻습니까? การที่เราเชื่อพระเยซูแล้วถูกคนอื่นชี้หน้าด่ามันจะเป็นอะไรไป 사람들이 나를 미쳤다고 하면 ผู้คนบอก 어떻습니까? ว่าเราเป็นบ้ามันจะเป็นอะไร 사람들이 ไป 나를 버리면 ต่อให้ 어떻습니까? ผู้คนทิ้งเราจะเป็นอะ 난 ไร 예수님과 하나가 됐는데 เพราะว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเย 예수님이 ซู 나에게 기쁨을 가득 채워줬는데 พระเยซูให้ความยินดีเต็มอยู่ในเรา 그 기쁨으로 살면 ถ้าใช้ชีวิตด้วยความยินดีนี้ 행복할 수밖에 없잖아요. ก็ได้แต่ต้องใช้ชีวิตที่มีความสุขครับ 많은 사람들이 이런 하나님의 말씀의 세계를 정확히 믿지 않습니다. แต่คนมากมายครับไม่เชื่อโลกของพระคำนี้อย่างชัดเจน 그러나 자기 생각을 따라서 세상을 사는 경우가 너무 많습니다. แล้วก็มีตอนที่เขาใช้ชีวิตตามความคิดของตัวเองครับ 여러분들이 이런 말씀을 정확히 마음에 받아들이고 심어놓기를 바랍니다. ผมอยากให้ทุกท่านเก็บรับพระคำนี้เข้าไปแล้วเก็บพระคำนี้ไว้ในใจนะครับ 오늘 여기까지만 วัน 하겠습니다. นี้ขอเท่านี้ครับ 하나님 우리가 어떤 사람인지 정확히 모릅니다. พระเจ้าเราไม่รู้อย่างชัดเจนว่าเราเป็นคนแบบไห 내 น 눈으로 나를 보기 때문에 เพราะว่าเรามองตัวเราด้วยตา 내가 สายตาของ 얼마나 เรา 더럽고 악한지를 깨달을 만한 지혜가 없습니다. ไม่มีสติปัญญาที่จะเห็นว่าเราสกปรกและชั่วร้ายแค่ไหน 그러나 내가 어떤 사람인 걸 정확히 본다면 แต่ถ้าเกิดเห็นอย่างชัดเจนว่าเราเป็นคนแบบไหน 하나님 앞에 무릎을 꿇을 수밖에 없고 ก็จะได้แต่คุกเข่าลงต่อหน้าพระเจ้า 나를 위해서 저주를 받으신 예수님 앞에 감사한 마음이 가득 찰 것입니다. จะมีแต่จิตใจที่รู้สึกขอบคุณในพระเยซูที่รับการแช่งสาปแทนเรา 소경과 부모님의 마음을 비교해 보았습니다. เราได้เปรียบเทียบจิตใจของคนตาบอดและพ่อแม่ของเขา 부모님은 감사한 마음이 다 사라져 있습니다. พ่อแม่ของเขาจิตใจที่ขอบคุณได้หายไปทั้งหมด 왜 그렇겠습니까? ทำไมถึงเป็นแบบนั้น 자기가 자기들을 지키고 싶고 เพ
เพราะว่าเขาอยากจะปกป้องตัวเอง 버림받아야 될 사람이라고 생각을 안 했기 ไม่ 때문에 คิดว่าเขาเป็นคนที่จะต้องถูกทิ้ง 예수님의 마음이 들어갈 수 없었습니다. ทำให้ใจของพระเยซูไม่สามารถเข้าไปได้ 예수님의 기쁨 감사가 마음에 들어갈 수 없었습니다. คำขอบคุณและความยินดีไม่สามารถจะเข้าไปได้ 우리는 지금 어떤 마음으로 세상을 살고 있습니까? ตอนนี้เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยจิตใจแบบไหน 내가 버림당해도 할 말이 없는 그런 마음의 위치에 있습니까? อยู่ในตำแหน่งของจิตใจที่ต่อให้เราถูกทิ้งก็ไม่สามารถจะพูดอะไรได้หรือ 그런 เปล่า 사람은 예수님이 가까이 오십니다. สำหรับคนแบบนี้พระเยซูก็จะเข้ามาใกล้ 예수님이 빛이 되어 주십니다. พระเยซูจะกลายเป็นแสงสว่าง 그러면 어둠이 다 물러가고 ความมืดก็จะล่าถอยไป 기쁨이 가득합니다. ความยินดีก็จะเต็มในใจ 그게 그리스도인의 삶입니다. นี่คือชีวิตของคริสเตียนครับ 우리에게 이런 것을 마음 깊숙이 새겨 주시기를 바랍니다. ขอให้พระองค์ได้สลักสิ่งนี้เอาไว้ในใจของพวกเรา 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 감사합니다. ขอบคุณพระองค์ที่ให้พระคำกับพวกเราในวันนี้ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน